Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวพี่แดงวันนี้พามาดูสวนนะจะมาพาเพื่อนๆดูสวนแล้วก็เก็บผักด้วยนะเดี๋ยววันนี้จะเก็บเตกวาแล้วเนาะเตกวาดกมากกินไม่ทันลูกใหญ่ด้วยเลยจะเก็บมันในเก็บหน่อไม้ฝรั่งเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีผักอะไรบ้างที่จะเก็บได้เนาะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูมะเขือเทศพี่แดงมะเขือเทศชูดีดกมากตาพี่แดงไปเลยจ้ะนี่เป็นมะเขือเทศเชอร์รี่นะเลิศสุดเลยเพื่อนพี่แดงตัดใบออกเนาะเพื่อที่เขาจะได้ไปรอเลี้ยงผลเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันเนาะมันจะเริ่มเข้าหน้าใบไม้ร่วงแล้วเนาะเนี่ยคุณเชอรี่เอ้มะเขือเทศเชอรี่เป็นพวงเลยนะเพื่อนต้นปลูกไม่ได้ปลูกให้ดูนะปลูกให้ดูแค่พันใหญ่เนาะทีนี้พันเชอรี่ไม่ได้เก็บไม่ได้ปลูกว่าผมบอกเลยว่าปลูกจริงๆฝนมันตกเนาะพี่แดงก็ทำให้แบบไม่ได้มีค้างเนาะเอาเชือกผูกนะผูกไปนี่ข้างบนเนาะมันไม่ได้แข็งแรงอะไรหรอกพี่แดงแค่เอามาแบบกันฝนไม่ให้มันโดนฝนแค่นั้นเพื่อนๆพอมันโดนฝนแล้วน้ำมันขังข้างบนเนาะข้างบนเนี่ยพลาสติกเนี่ยโอ้ยแล้วมันก็ถล่มมันก็ถล่มลงมาอู้ดุมากนี่เป็นพันใหญ่พันใหญ่เขาบอกว่ามันเน่าเยอะเลยเพราะว่ามันโดนน้ำมันโดนฝนบ่อยเนาะช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยมันก็เลยร่วงเยอะเลยนี่พันนี้เขาเรียกเชอร์รี่ลูกเพลงพันนี้จะแบบหวานอร่อยเนาะแต่ไม่มีอยู่ต้นเดียวมั้ง นี่พันนี้เป็นพันสีม่วงนะเชอร์รี่พันสีม่วงอันนี้ลูกเขาสุกมาแล้วรอบนึงนะเพื่อนๆแต่ว่าคือมันสุกรอบแรกมันไม่ได้สุกเยอะเนาะก็ญาติพี่แดงก็มาเก็บกินหมดแต่ว่าเขาก็ดกใช้ได้นะไอ้ต้นนี้ทำคลิปอยู่นะเพราะว่าปลูกในกระถางเนาะตัวนี้ทำคลิปตั้งแต่เริ่มปลูกนะเพราะว่าพี่แดงปลูกในกระถางมันก็เลยคือทำถ่ายคลิปตั้งแต่ปลูกมันไม่ได้ทำทุกอย่างเพื่อนอันนี้พันยาวอันนี้ตอนปลูกไม่ได้ทำคลิปนะเพราะว่าพี่แดงปลูกเยอะไม่ขี้เกียจทำคลิปทุกคือแบบทำคลิปตั้งแต่เริ่มต้นน่ะไม่ได้ทำทุกชนิดนะเพื่อนๆทำเป็นบางชนิดอันนี้ก็เริ่มติดเยอะเลยเห็นไหมลูกอันนี้ลูกยาวมากเห็นไหมไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าพี่แดงขี้เกียจไปหาเก็บปุ๋ยขี้วัวเนาะเพราะว่าปุ๋ยขี้วัวที่อยู่ตามทุ่งพี่แดงต้องไปหาเดินเก็บเนาะทีนี้ขี้เกียจก็เลยไม่ได้ใส่เลยให้ดูแตงกวาเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนเก็บแตงกวาด้วยเนาะดูแตงกวาติดลูกเต้นเลยนะเพื่อนที่ดูไม่ได้โมนะติดโคตรโคเลยนะลูกใหญ่ๆมากเลยอันนี้เก็บมาไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย3-4รอบแล้วตอนก่อนพี่แดงตัดใบดูติดมาใหม่เยอะเลยที่พี่แดงทำคลิปตัดใบให้ดูนะเนี่ยดูลูกใหญ่มากนี่เป็นหน่อไม้ฝรั่งเพื่อนหน่อไม้ฝรั่งมันได้ผลนะงอกเต็มเลยอันนี้ที่ปลูกจากรากนะอันนี้ทำคลิปนะปลูกจากรากมันงอกเยอะเลยเรามาเก็บกันเนาะมันอะไรหนูหักเอาหนังโปะนี่อันนี้ปลูกจากเมล็ดนะอันนี้ปลูกงานแล้วนะปลูกหลายทีแล้วปลูกจากเมล็ดก็เก็บเรื่อยๆแหละทุกคนมันไม่ได้ขึ้นเยอะเหมือนตอนช่วงสปริงหรอกว่าช่วงสปริงมันเขาจะขึ้นมาเป็นหน่ออย่างเดียวมันยังไม่มีต้นยังไม่ปล่อยให้มีต้นหน่อนี่แหละบางทีก็มาเก็บไม่ทันก็เป็นต้นหมดนะเพราะว่ามันขึ้นทุกวันเนาะได้ประมาณนี้เก็บอย่างละเล็กอย่างละน้อยเนาะเรามาเก็บแตงกวาต่ออันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้ววันนี้
สองลูกนี่ใหญ่มากอีกตรงนู้นลูกนึงลูกไปเริ่มทำเลยอันนี้เอามาเรียงกันให้ดูลูกสวยมากลูกใหญ่ลูกใหญ่จริงๆเลยมาเก็บต้นตอนนี้Back a year ago. I've seen a lot of things. แตงกวาพี่แดงรอบนี้เก็บ4ลูกลูกเริ่มเทิมเลยแตงกวาหน่อไม้ฝรั่งพี่แดงจะเก็บพริกเนาะเก็บอันนี้พริกอิตาลีเนาะพริกอยู่อิตาลีเผ็ดนั่นเนี่ยเขาบอกอันนี้เผ็ดเผ็ดหมดเลยตรงนี้I've changed for the better this time. ทอดนี่เก็บกินไม่ทันเลยเก็บทีละ2กิโลเก็บทีละ2กิโลเขาบอกว่ามันดกจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นเอาจริงๆไม่ได้ใส่ปุ๋ยไรนอกจากปุ๋ยขี้บัวอย่าAs they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago.มีเหลือเยอะเลยเพื่อนๆ เก็บเยอะเดี๋ยวเราไปดูมะเขือเทศกันอย่างเล็กๆน้อยเดี๋ยวไปดูมะเขือเทศเก็บสักอันไหนที่มันสุกเนาะมะเขือเทศมันสุกไม่พร้อมกันหรอกเพื่อนๆสุกทีละ 2-3 ลูกแล้วก็ต้องเก็บเนาะนี่มะเขือเทศลูกใหญ่สวยสีสวยเพศรูปหัวใจตรงนู้นก็เป็นพริกนู้นเป็นพริกเผ็ดเหมือนกันนี่ก็ต้องเก็บเพราะว่ามันโดนน้ำมันเตะโดนน้ำบ่อยเตะรดน้ำเยอะก็ไม่ดีรดน้ำน้อยของดีมะเขือเทศเป็นพืชที่เบาบางมากเบาบางดูแลยากมะเขือเทศร้อนมากก็ไม่ดีหนาวก็ไม่ดีฝนก็ไม่ดีเป็นประมาณนี้เพื่อนๆให้ดูประมาณนี้ส่วนอันนี้มันร่วงนะเพื่อนเพราะว่ามันโดนน้ำที่อยู่บนหลังคาถล่มลงมาเลยร่วงนี่คือบรรยากาศวันนี้น่าจะตกอีกเลยฝนบรรยากาศที่สวนพี่แดงร้อนนะตอนกลางวันนี้ร้อนนะตอนเย็นตกพี่แดงก็เก็บประมาณนี้นะเพื่อนแตงกวา4ลูกพริกหน่อไม้ฝรั่งพริกหยวกไอ้นี่มะเขือเทศประมาณนี้แหละอันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะขอบกดไลค์ให้พี่แดงด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ I thought I would never be fine I strive just to say I'm alright And for the first time